เบาๆแหละโซ่แค่เจ้าน่ะในน้ำคานแล้วก็จะหัวไม่ไปผัดไปเจ็ดไปเจ็ดที่นั่นนี่ฮะในเห็นหอยติ่มชาวบ้านหม้อก็ลงมาเอาแล้วขึ้นข้างหน้าแล้วก็ลงมาเอาลงมาทางนี้แล้วก็ย้ายกลับขึ้นไปลงมาสั้นหนึ่งเดี๋ยวจะพลาด